แม่ท้องมีอาการท้องแข็งไม่มั่นใจว่าเป็นอาการท้องแข็งที่ผิดปกติไหมหรือเป็นอาการที่บ่งบอกว่าคุณแม่จะคลอดลูกหรือเปล่าสวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะบ่อยครั้งมีอาการท้องแข็งค่ะก็เกิดความกังวลใจค่ะว่าการท้องแข็งนะคะที่เกิดขึ้นกับคุณแม่นั้นผิดปกติไหมไปพบแพทย์หรือเปล่าในคลิปนี้นะคะพี่กันจะมาแนะนำให้คุณแม่รู้จักอาการท้องแข็งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะและอาการท้องแข็งที่คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ค่ะก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันนะคะอาการท้องแข็งในความหมายของทางการแพทย์นั้นหมายถึงการที่มดลูกมีการบีบหดรัดตัวนะคะเป็นอาการที่พบในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ค่ะหรือในคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดค่ะบ่อยครั้งที่คุณแม่ท้องนะคะก็มีการท้องแข็งที่ไม่ได้เกิดจากการบีบหดรัดตัวของมดลูกค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าอาการท้องแข็งในคนท้องเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะสาเหตุแรกอาการท้องแข็งจากการที่ลูกโก่งตัวค่ะลักษณะอาการท้องแข็งจากการที่ลูกโก่งตัวนะคะคุณแม่จะสังเกตว่าหน้าท้องของคุณแม่นะคะหรือว่าท้องของคุณแม่นะคะมีอาการท้องแข็งนะคะบางส่วนค่ะบางส่วนแข็งบางส่วนนิ่มค่ะเพราะบางครั้งลูกโก่งตัวนะคะก็จะเอาหลังนะคะมาชนมดลูกทำให้ตรงนั้นแข็งค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะนิ่มค่ะอันนี้นะคะก็เกิดขึ้นได้ค่ะเป็นปกตินะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวลค่ะส่วนใหญ่ท้องแข็งจากการโก่งตัวเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเจ็บค่ะการท้องแข็งที่2ค่ะอาการท้องแข็งเนื่องจากกินอิ่มค่ะซึ่งอาการท้องแข็งหลังจากกินอิ่มนั้นจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะคุณแม่จะมีการท้องแข็งหลังจากกินอาหารค่ะและก็แข่งการท้องแข็งตลอดเวลาค่ะไม่หายค่ะไม่ใช่เจ็บหายเจ็บหายเจ็บหายเหมือนตอนที่จะคลอดลูกนะคะโดยสังเกตได้ว่าพอเรานั่งพักไปสักพักนะคะหรือว่าเดินย่อยอาหารยืดเหยียดตัวนะคะอาการท้องแข็งเหล่านี้ก็จะดีขึ้นค่ะหรือบางครั้งคุณแม่ก็อาจจะไม่สบายใจนะคะก็ไปพบแพทย์ค่ะแพทย์ประเมินแล้วก็จะพบว่าเป็นการท้องแข็งที่ไม่ได้เกิดจากการหดรัดตัวของมดลูกค่ะสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ท้องมีอาการท้องแข็งหลังจากกินอิ่มเนื่องจากว่าพื้นที่ในท้องของคุณแม่นะคะลดลงจากขนาดของทารกที่ใหญ่ขึ้นกับกระเพาะถูกกดบีบค่ะทำให้คุณแม่นั้นกินได้น้อยลงพอกินเยอะก็เกิดการท้องแข็งค่ะคำแนะนำจากพี่กันนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะให้คุณแม่นะคะกินครั้งละน้อยๆแต่บ่อยครั้งแล้วก็กินอาหารที่ย่อยง่ายอาการท้องแข็งที่3ค่ะอาการท้องแข็งจากมดลูกบีบหดรัดตัวค่ะอันนี้แหละค่ะสำคัญมากค่ะโดยอาการท้องแข็งจากการที่มดลูกบีบหดรัดตัวนั้นพี่กันขอแบ่งเป็น2แบบนะคะคือแบบที่เป็นอาการคลอดก่อนกำหนดและแบบที่เป็นแบบธรรมชาติหรือการซ้อมหดรัดตัวของมดลูกนะคะอาการที่เป็นอาการคลอดก่อนกำหนดค่ะถ้าคุณแม่อายุครรภ์นะคะยังไม่ถึง36สัปดาห์และคุณแม่มีการเจ็บท้องนะคะท้องแข็งค่ะนั่งพักแล้วไม่หายค่ะมีอาการเจ็บหายนะคะ10 นาทีเจ็บ1ครั้งเช่นค่ะคุณแม่10 นาทีคุณแม่เจ็บท้องนะคะประมาณ 20-30 วินาทีแล้วหายไปนะคะผ่านไปอีก10 นาทีคุณแม่ก็เจ็บขึ้นมาอีกค่ะนั่งพักแล้วก็ไม่หายอันนี้นะคะเป็นอาการบ่งบอกว่าคุณแม่มีอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดนะคะก็จะเกิดในช่วงประมาณ 32-34 สัปดาห์ค่ะการท้องแข็งชนิดที่2ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะเป็นอาการซ้อมการหดรัดตัวของมดลูกค่ะการท้องแข็งนะคะที่เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆบางครั้งคุณแม่ก็อาจจะไม่รู้สึกเจ็บค่ะและเกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอค่ะแบบนี้นะคะไม่เป็นอะไรค่ะบางครั้งจะพบได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายค่ะที่มดลูกเริ่มมีการซ้อมหดรัดตัวค่ะและจะทำอย่างไรนะคะไม่ให้มีอาการท้องแข็งนะคะเกิดขึ้นในคุณแม่ท้องค่ะพี่กันมีคำแนะนำมาฝากค่ะข้อแรกนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ท้องไม่ควรกั้นปัสสาวะค่ะเวลาที่ปวดท้องฉี่นะคะคุณแม่ให้เข้าห้องน้ำทันทีค่ะเพราะการกั้นปัสสาวะก็จะส่งผลให้เกิดอาการท้องแข็งได้ข้อที่2คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะโดยเฉพาะครรภ์ที่อายุเยอะๆนะคะไม่ควรจะบิดขี้เกียจค่ะเพราะการบิดขี้เกียจจะทำให้ปริมาณในช่องท้องลดลงความดันในมดลูกสูงขึ้นส่งผลให้เกิดอาการท้องแข็งข้อที่3ค่ะให้คุณแม่ท้องนะคะกินมื้อละน้อยๆแต่บ่อยครั้งค่ะแนะนำค่ะพี่กันให้แบ่งเป็นแบบนี้นะคะมื้อหลัก3มื้อแล้วก็มื้อว่าง2มื้อค่ะทั้งหมดก็คือ5มื้อค่ะข้อที่4ค่ะไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ในช่วงไตรมาสที่3นะคะเพราะจะทำให้เกิดอาการหดรัดตัวของมดลูกและท้องแข็งได้และข้อที่5ค่ะไม่ควรกระตุ้นนะคะจุดที่ทำให้เกิดมดลูกบีบหดรัดตัวค่ะเช่นเต้านมหัวนมนะคะอาบน้ำนะคะฟอกสบู่ค่ะก็ไม่ต้องไปเน้นที่หัวนมลานมเต้านมอะไรมากนะคะอาจจะทำให้เกิดการกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูกได้ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับอาการท้องแข็งในคุณแม่ท้องที่อาจจะพบได้พร้อมกับวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการท้องแข็งนะคะก่อนจบค่ะเดี๋ยวพี่กันจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะหากคุณแม่ท้องนะคะแล้วมีอาการท้องแข็งนะคะนั่งพักแล้วไม่หายเกิดขึ้นสม่ำเสมอค่ะ
เจ็บแล้วก็หายเจ็บแล้วก็หายเจ็บแล้วก็หายแบบนี้นะคะควรจะไปพบแพทย์ได้เลยค่ะใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ